ระบบล็อกของ Carabiner แบบต่างๆ Non-locking คือ Carabiner ที่เปิดได้อิสระโดยไม่มีระบบล็อก Screw lock คือ Carabiner แบบเกลียวหมุนเกลียวล็อกลงเมื่อต้องการเปิดและหมุนเกลียวล็อกขึ้นเพื่อปิดล็อก Twist lock คือ Carabiner แบบล็อก2ชั้นบิดก้านเปิดเพื่อปลดล็อกได้ทันที Auto lock คือ Carabiner แบบล็อก3ชั้นกดลงและบิดเพื่อปลดล็อก ORCA lock คือ Carabiner แบบกึ่งอัตโนมัติที่ต้องดันขึ้นและบิดค้างเพื่อปลดล็อกเมื่อเปิดใช้จึงจะล็อกโดยอัตโนมัติ